ชุดช่วยเหลือผู้ประสบภัยกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่325นะครับก็ได้ออกสำรวจนะครับในพื้นที่อำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะครับซึ่งได้รับผลกระทบจากฝนตกสะสมทั่วทั้งคืนนะครับ โรยใส่โค้ดกันนะครับใช่ครับแล้วก็อันนี้คาร์บอนแก้ท้องเสียเวลาท้องเสียท้องรูนะครับอันนี้พาราครับก็ส่วนแก้ไข้ครับรูดน้ำมูกครับ GM ครับอันนี้เป็นผงโรยเท้าครับเวลาใส่บูทใส่อะไรโรยเท้ากันนั่งตัดเท้านะครับครับแล้วความเป็นห่วงเป็นใยถ้าร่างกายเขาเป็นแผลนะครับ มันจะทำให้ติดเชื้อบาดทะยักพวกนี้นะครับจะมาตามน้ำเงินระมัดระวัง ใช่ครับครับหลังอาหารหมดเลยเป็นไม่ได้หลังอาหารหมดเลยครับเป็นผงโรยเท้ากันเชื้อราครับโอเคครับครับ